สวัสดีค่ะยายโมสิริการจงเกียรติชัยนะคะ วันนี้ค่ะโมมาพร้อมวิดีโอที่โมเป็นผู้ป่วยสโตรกเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ไม่ได้เป็นหน้าม้าค่ะ แต่เป็นผู้ป่วยจริงๆ เพราะว่ากินข้าวอยู่ดีๆ ไม่มีอาการและไม่มีสัญญาณใดๆนะคะ บอกว่าโมจะเป็นสโตรกนะคะ อยู่ๆก็ลิ้นแข็งปากชามือแขนขาตกไปเลยนะคะ แต่โชคดีที่ว่าโมฉีดยาทันนะแล้วโมวันนี้ค่ะรุ่นพี่คนหนึ่งที่โมกลับมาจากโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยสโตรกเนาะเขาให้โมกินลูทินพัทค่ะตัวนี้เป็นสารสกัดจากโกจิเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ดอกดาวเรืองอย่างเข้มข้นของเราจะเป็นแท็บเล็ตเนาะมันเป็นแท็บเล็ต15 เม็ดอันนี้โมกินจริงนะคะอันนี้เป็นแผงที่4แล้วโมกินจริงนะคะตัวนี้จะมี GMP มี HACCP ซึ่งเป็นศัพท์เฉพาะแพทย์และปลอดภัย 100%ไม่ใช่ยาแต่เป็นอาหารที่เส้นประสาทและสายตาจำเป็นต้องใช้นะจำเป็นต้องมีเพราะเราอายุมากขึ้นอย่าลืมว่าเกาโมหรือทุกคนมาปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าจะต้องเล่นมือถือดูมือถือในที่มืดดูคอมพิวเตอร์เนาะทำให้เราไม่รู้ว่านั่นคือการทำร้ายตาอย่างหนึ่งและรุนแรงที่สุดนะคะโมอยากฝากไว้ลูทินพัทอันนี้โมกินแล้วดีจริงเส้นประสาทเส้นที่7ที่โมถูกทำลายจากสโตรกตอนนั้นข้างซ้ายนะคะปากเบี้ยวตาหลับไม่ได้แต่ปัจจุบันนี้คืออาการดีขึ้นค่ะแล้วก็ยังกินอยู่นะคะแล้วโมก็สั่งไปให้คนที่โมรักคุณพ่อคุณแม่ให้ท่านได้ทานเพราะอย่างน้อยถ้าเราอยู่ไกลกับเขาแต่เขายังสามารถเดินหรือทำอะไรกิจกรรมโดยที่ตาเขาไม่บอดนั่นคือความสุขของเรานะคะอย่าบอกเพียงแต่แค่รักท่านแต่วันนี้ค่ะหาสิ่งดีๆหารูทินพัทไปให้ท่านลองทานดูนะคะแล้วท่านจะอยู่กับเราอีกนานนะคะแล้วท่านอยากจะเดินไปไหนท่านก็จะเดินไปได้เนาะโมขอฝากเอาไว้รูทินพัทนะคะนี่นะมันเป็นแบบนี้นะคะเป็นแท็บเล็ตนะเนี่ยเป็นแท็บเล็ตนะยายโมมาวันนี้แค่อยากจะให้รู้ว่าภัยเงียบที่น่ากลัวที่สุดคือโรคตามันไม่ส่งและบอกสัญญาณว่าเราจะเป็นอะไรนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคราวหน้านะเดี๋ยวโมจะเอาเรื่องโรคตามาฝากทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ